Hello ladies and gentlemen. Today I will talking about mail merge topic, an introduction to mail merge and its uses. ตัวอย่างรายชื่อแขกที่เก็บไว้ในชีทที่1บ่ต้องใส่หัวแถวให้เอกสารอาจจะพิมพ์เพียงแต่รายชื่อและตามด้วยครอบครัวตามด้วยคู่รักจากนั้นเลือกบันทึกไว้อยู่ไสก็ได้ในตัวอย่างจะเลือกเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปหรือว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์ Wherever you want to save your workbook, on your computer or the web. For example, you do all your saving on the File tab. Click File Save As. Click Browse to find the location you want in your desktop. Click Save. จากนั้นสามารถปิด Excel ออกได้เลยตัวอย่างการวัดแท็กซองในตัวอย่างที่วัดได้แม่นออกมาประมาณ18เซนหน่อยๆเฮาอาจจะกำหนดเอา18เซนได้เลยจากตัวอย่างความสูงของซองตกอยู่ประมาณ13เซนหน่อยๆเฮาสามารถกำหนดเอา13เซนได้เลยจากนั้นเปิด Microsoft Word ขึ้นมา Open your Microsoft Word. จากนั้นเลือกตั้งค่าหน้าเจียตามที่ได้วัดแทกมาในตัวอย่างตั้งเจียเป็นแนวนอน Under Orientation, click Landscape. ตำแหน่งนี้ไว้สำหรับกำหนดขนาดหน้าเจียตามที่ต้องการกำหนดความกว้างของหน้าเจียไว้ประมาณ18เซนและความสูงประมาณ13เซนตามตัวอย่าง Adjust the values for width and height on custom size, then click OK. กำหนดหัวข้อขนาดและอื่นๆตามต้องการในหัวข้อนี้แม่นการซิงค์ข้อมูลจาก Excel. On the Mailings tab, in the Start Mail Merge group, choose Select Recipients Use an Existing List. เลือกดึงเอาเอกสาร Excel ที่บันทึกไว้เลือกชีทที่เราได้กำหนดข้อมูลไว้เช่นชีท1ดึงฟิลข้อมูลที่ต้องการตามลำดับกำหนดหัวข้อขนาดและอื่นๆตามต้องการต่อมากำหนดในส่วนของพร้อมด้วยครอบครัวหรือพร้อมด้วยคู่รักจากนั้นกดไปที่ Preview Result เพื่อวิวเบิ่งข้อมูลในส่วนนี้แม่นปุ่มของการถัดเบิ่งข้อมูลหรือถอยหลังเบิ่งข้อมูลสำหรับในส่วน Finish and Merge แม่นจุดที่ไว้สำหรับกำหนดพิมพ์ข้อมูลทั้งหมดหรือกำหนดการพิมพ์ข้อมูลเป็นช่วงเช่นลำดับคนที่1หาคนที่5หรืออื่นๆในตัวอย่างนี้แม่นการแตกรายชื่อทั้งหมดออกมาจะได้ออกมาแบบนี้ในตัวอย่างนี้แม่นการกำหนดช่วงของข้อมูลรายชื่อต้องการจากนั้นเลือกปริ้นออกมา